สวัสดีค่ะวันนี้ช่อง JP on the Go ขอชวนทุกคนร่วมออกเดินทางไปยังเกาะมหัศจรรย์กับไอซ์แลนด์นะคะเราจะขับรถวนรอบเกาะ 2,447 กิโลเมตรมีกำหนดการระยะการเดินทางคือ8 คืน 9 วันนะคะเราจะขับรอบเกาะเป็นแบบทวนเข็มนาฬิกาเป็นเส้นทางริงโรดที่โด่งดังของเขานะคะเมืองที่เรานอนก็คือตามแผนที่ที่วงให้เลยนะเดี๋ยวคลิปแรกเราจะเล่าโปรแกรมคร่าวๆให้ฟังก่อนค่ะทริปนี้เราจอง Austrian Air นะคะแต่มีปัญหาที่เขาต้องมี cancel flight ทำให้เราต้องเปลี่ยนแผนบินจากกรุงเทพนะคะไปสวิสด้วย Swiss Air ก่อนแล้วนอนค้างสวิส1 คืนแล้วค่อยบิน Edelweiss Air ไปลงยังสนามบินเคฟลาวิกของไอซ์แลนด์นะคะเมื่อเราถึงไอซ์แลนด์กันแล้วก็รับกระเป๋าอะไรโชคดีกระเป๋าเรามาปกตินะคะไปรับรถเช่านะเราเลือกเป็น 4 wheel drive นะคะ2 คันสำหรับ9 คนในทริปนี้จากนั้นเราก็ขับรถประมาณ50 กิโลเมตรนะคะไปยังเมืองเรกยาวิกที่พักของเราวันนี้ค่ะโอ้โห What? That's a big room. โอ้อันนี้คือห้องของเราถึงคนเลย ทุกคนอยู่รวมกันลักษณะที่พักวันนี้ก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์ใหญ่นะคะมี4 ห้องนอนอยู่รวมกันนะใจกลางเมืองเรกยาวิกเลยสามารถเดินเข้าไปเที่ยวในเมืองได้เลยนะคะสำหรับเราวันนี้เราเลือกขับรถเข้าไปในเมืองนิดนึงนะคะเพราะว่าเป็นวันเสาร์นะตอนเย็นซึ่งจะสามารถจอดรถได้ฟรีในเมืองเรกยาวิกนะคะแล้วเราก็เดินเที่ยวแลนด์มาร์กต่างๆของเมืองเรกยาวิกนะซึ่งเมืองเรกยาวิกเป็นเมืองหลวงที่อยู่เหนือสุดของโลกเลยนะคะก็มีความหนาวที่เรายังไม่ค่อยชินอยู่พอสมควรเลยล่ะแต่จริงๆแล้ววันนี้เป็นวันที่อุ่นที่สุดของทริปเรามั้งสำหรับวันที่2นี้ก็จะต้องเตรียมเปียกกันนิดหน่อยเพราะเราจะเที่ยวน้ำตกดังๆของไอซ์แลนด์หลายที่ด้วยกันนะคะเราจะขับรถจากเมืองเรกยาวิกไปยังเมืองวิกแล้วก็จะไปนอนค้างคืนที่ใกล้ๆกับเมืองวิกค่ะพอตกบ่ายนะคะฝนและลมแรงก็มาเป็นอุปสรรคนิดหน่อยในการเที่ยวทำให้มีบางสถานที่ที่เราจะต้องข้ามไปนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเราจะขับรถนะไปที่พักของเราซึ่งอยู่นอกเมืองวิกไปนิดนึงเพราะว่าเมืองวิกเนี่ยที่พักค่อนข้างหายากแล้วก็แพงด้วยบ้านอันนี้ดีมากเลยนะคะเป็นบ้าน5 ห้องนอนมี2 ชั้นนะคะ2 ชั้นตอนมาถึงบ้านพักนี่นะคะฝนตกและลมแรงจนเราขนกระเป๋าลงจากรถไม่ไหวนะคะแล้วก็ได้มาถ่ายคลิปเนี่ยตอนเช้าสภาพห้องก็เลยจะรกๆนิดหนึ่งนะวันที่3นี่เรายกให้เป็นวันแห่งน้ำแข็งนะคะเพราะว่าเราจะขับรถเข้าไปยังเขตอุทยานแห่งชาติวัดนาโยคูซึ่งเป็นทานน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปแล้วก็กินพื้นที่ถึง 8% ของพื้นที่ไอซ์แลนด์ด้วยจุดหมายของหลายๆคนที่มาไอซ์แลนด์ก็คือที่นี่นะคะโยกุซาลอนนะเราก็มาพักทานอาหารกลางวันที่นี่แล้วก็เป็นจุดนัดพบสำหรับการทัวร์ไอซ์เคฟถ้ำน้ำแข็งในตอนบ่ายของเราด้วยที่พักของเราในคืนนี้อยู่ที่เมืองฮัฟนะคะเป็นฟาร์มโคนมโรงงานผลิตนมที่รีโนเวทใหม่ให้กลายเป็นโรงแรมนะคะซึ่งก็ยังใหม่มากๆแล้วก็จัดตกแต่งได้น่ารักด้วยนะคะน่ารักจนเราลืมถ่ายคลิปในห้องมาให้ดูเลยนะคะแล้วก็ที่พักนี้เขารวมอาหารเช้าทุกคนนะคะรวมทั้งมีตู้กาแฟให้กดได้ทั้งคืนเลยถ้าเมื่อวานเป็นวันน้ำแข็งวันนี้ก็คงจะเป็นวันภูเขาและฟยอร์ดนะคะเราจะเริ่มขับขึ้นเหนือของไอซ์แลนด์กันแล้วจากเมืองฮัฟไปยังเมืองเอจิสตาดิช
วันนี้เป็นวันที่อากาศดีมากๆนะคะทำให้เราขับรถผ่านทางอีสต์ฟิยอร์แล้วเรารู้เหตุผลเลยค่ะว่าทำไมมันถึงต้องขับรถรอบริงโรดของไอซ์แลนด์ให้ได้คือไม่ใช่หยุดแค่ที่เมืองที่เป็นนักท่องเที่ยวเยอะๆเพราะว่าพอเราเริ่มเข้าอีสต์ฟิยอร์เนี่ยวิวมันเรียกว่าตระการตามากๆค่ะสำหรับเมืองที่เราขออ่านชื่อง่ายๆว่าเมืองดีจุ๊บนะคะก็เป็นเมืองเล็กๆน่ารักที่ทางที่พักเราก็แนะนำให้มาเป็นจุดแวะระหว่างอีสต์ฟิยอร์นี้ด้วยนะเราก็ได้พักทานอาหารกลางวันกันที่นี่ค่ะหลังจากตื่นตาตื่นใจกับวิวสวยๆของอีสต์ฟิยอร์แล้วเมื่อเรามาถึงที่พักเราก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีนะคะจากคุณเอลซ่าเจ้าของบ้านที่พักแห่งนี้ซึ่งนอกจากเจ้าของแล้วก็ยังมีสัตว์เลี้ยงต่างๆที่มาต้อนรับเราอย่างดีนะคะบ้านของคุณเอลซ่านี่ก็ตกแต่งได้น่ารักแล้วก็ครบครันมากๆอุปกรณ์ครัวก็ตามหรือว่าอาหารต่างๆก็มีเตรียมไว้ให้บางส่วนด้วยนะคะ Hier is warm and cozy. Oh. And here is a kitchen. วันนี้ตอนค่ำเรายังได้ไปแช่น้ำร้อนนะคะแล้วหลายคนก็ได้ลองการอาบน้ำแบบนอร์ดิกกันด้วยที่ Wok Bath วันที่ 5 ก็อากาศเปลี่ยนอีกแล้วค่ะวันนี้กลายเป็นหิมะปนกับฝนปนกับหมอกเยอะทำให้เราเนี่ยไปถึงน้ำตกเดตติฟอนแล้วได้แค่ทางเข้าไม่ได้เดินเข้าไปที่น้ำตกนะคะพอตอนบ่ายก็อากาศดีขึ้นนิดนึงนะคะเรามาถึงเมืองมีแวตซึ่งเป็นเมืองที่โด่งดังในแง่ geothermal ก็คือพลังงานความร้อนใต้พิภพนะคะเราก็ได้เที่ยวสถานที่เที่ยวต่างๆของเมืองมีแวตแล้วก็พอตกบ่ายเราก็ขับรถต่อไปยังน้ำตกที่โด่งดังอีกที่หนึ่งก็คือน้ำตกโกดาฟอสค่ะและปลายทางของเราในวันนี้อยู่ที่เมืองอาคูเรรีซึ่งเป็นเมืองที่มีประชากรอยู่เยอะที่สุดทางเหนือของไอซ์แลนด์ค่ะที่ K16 อพาร์ตเมนต์นี่เราก็แนะนำมากๆนะคะอพาร์ตเมนต์ใหม่สะอาดแล้วก็อยู่ใจกลางเมืองอาคูเรรีที่เราสามารถเดินไปเที่ยวที่ต่างๆได้ดีมากเลยค่ะวันที่ 6 นี่เป็นวันชิลๆ no plan หน่อยนะคะเพราะว่ามีสมาชิกร่วมทริปป่วยนะคะก็เลยเปลี่ยนโปรแกรมจากการที่ต้องไปขึ้นภูเขาน้ำแข็งมาเป็นการเที่ยวชิลๆในเมืองอาคูเรรีแล้วก็เดินทางไปยังที่พักของเราต่อไปค่ะและการเที่ยวแบบ no plan เนี่ยชิลๆก็ทำให้เราชอบเหมือนกันนะคะเพราะว่าเราก็ได้พักถ่ายรูปถ่ายวิวสวยๆได้ตลอดทางรวมทั้งเราได้ไปค้นพบสถานที่เที่ยวอันซีนซึ่งไม่อยู่ในรีวิวที่ชาวไทยมีกันเลยค่ะเป็นแคนยอนสวยๆอันนึงอยู่ใกล้กับที่พักคืนนี้ของเราและที่พักคืนนี้ก็ได้ไปนอนในฟาร์มม้านะคะแล้วก็มีซูเปอร์โฮสต์มีเจ้าของบ้านที่ใจดีน่ารักมากๆคุณแมกนัสซึ่งวิวบ้านเขาก็สวยอลังการบ้านเขาอพาร์ตเมนต์เขาก็น่าจะประกอบสร้างขึ้นมาเองนะคะเห็นอุปกรณ์ช่างเต็มไปหมดอ่างน้ำร้อนอยู่ข้างน้ำตกเลยด้วยแถมตอนก่อนนอนคุณแมกนัสยังมาร้องเพลงขับกล่อมให้เราหลับฝันดีอีกด้วยค่ะและถ้าคิดว่ากิจกรรมยังไม่แน่นพอนะคะตอนเช้าถ้าเราตื่นเช้าเราสามารถไปร่วมให้อาหารม้านะคะกับคุณแมกนัสในคอกม้าของเขาได้ด้วยวันที่ 7 นะคะเราจะเดินทางจากทางเหนือของไอซ์แลนด์เนี่ยเริ่มลงมาทางตะวันตกกันแล้วนะจริงๆแล้วเพนินซูล่าตรงนี้นะคะที่เป็นติ่งยื่นเข้าไปเนี่ยคนไทยก็มากันเยอะนะคะแต่ว่าคนไทยจะไปแค่เคียกจูเฟลที่เป็นภูเขาที่โด่งดังนะแต่จริงๆแล้วตรงเนี้ยในแหลมสแนเฟลเพนินซูล่าเนี่ยยังมีที่เที่ยวอีกมากมายเลยเดี๋ยวเราจะพาไปดูในคลิปเต็มกันนะคะสวยๆทั้งนั้นเลยด้วย
แล้วก็ถ้ามาแถวนี้ก็ไม่พลาดแน่นอนนะคะ จะต้องมาเคียกจูเฟลภูเขารูปทรงหมวกพ่อมดที่โด่งดังแถบนี้ค่ะ และที่พักของเราในวันนี้ก็อยู่ใกล้กับเคียกจูเฟลมากๆนะคะวิวก็สวยอีกด้วยแล้วคืนนี้อากาศสดใสเราสามารถเห็นแสงเหนือจากตรงหน้าที่พักเลยแถมยังขับรถไปถ่ายแสงเหนือที่เคียกจูเฟลได้ด้วยค่ะวันที่ 8 เราขับรถเกือบจะครบรอบไอซ์แลนด์แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะลงทางใต้อีกนิดนึงแล้วก็จะขับเข้าไปใน Golden Circle นะคะซึ่งเป็นเส้นทางรูทท่องเที่ยวซึ่งเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวมากๆเมื่อมาไอซ์แลนด์คือบางคนไม่ได้ขับรอบริงโรดเหมือนเราเนี่ยก็ยังได้เที่ยวใน Golden Circle ซึ่งเป็นรอบเล็กของการเที่ยวไอซ์แลนด์ค่ะคืนนี้เราก็จะพักกันใน Golden Circle เลยนะคะเป็นบ้านพักน่ารักอยู่ใน Golden Circle แล้วก็ใกล้ๆกันเนี่ยเราที่เราไปทานอาหารเย็นนะคะก็จะเป็นฟาร์มวัวกับผลิตทั้งวัวเนื้อวัวนมนะคะเราก็ได้กินเนื้อวัวแล้วก็กินไอติมที่เป็นผลิตภัณฑ์จากฟาร์มค่ะวันที่ 9 วันสุดท้ายในการเที่ยวไอซ์แลนด์ของเราแล้วตอนเช้านะคะเราก็ยังไปเก็บตกจุดสำคัญใน Golden Circle กันก่อนนะคะเช่นน้ำพุร้อนต้นตำรับของคำว่าไกเซอร์ก็คือที่ไกเซอร์แห่งนี้แหละค่ะจากนั้นเราก็ไปน้ำตกที่ใหญ่โตแล้วก็โด่งดังมากๆอีกแห่งหนึ่งก็คือน้ำตกกูฟอสแล้วเราก็ยังได้ค้นพบสถานที่อันซีนแคนยอนน้ำสีมรกตสีฟ้าสวยๆอีกแห่งหนึ่งนะคะตรงนี้ใน Golden Circle ก่อนที่จะไปกินอาหารกลางวันกันที่ร้านรีสอร์ทมิกะซึ่งอาหารอร่อยแล้วก็มีช็อกโกแลตขึ้นชื่ออีกด้วยปิดท้ายวันนี้ตอนแรกเราแพลนจะไปเที่ยวเรจาเนสเพนินซูล่านะคะแล้วก็บลูลากูนอะไรเงี้ยแต่ว่ากลายเป็นว่าฝนตกและลมแรงมากขนาดยืนแทบไม่อยู่ค่ะเราก็เลยเปลี่ยนแพลนไปเป็นช้อปปิ้งของฝากกันตามซูเปอร์แทนนะคะแล้วก็ทานข้าวเย็นหลังจากนั้นก็บินกลับมายังเวียนนาออสเตรียในตอนดึกๆคืนนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับแพลน 9 วันในไอซ์แลนด์ของเราอยากบอกว่าอันนี้เป็นน้ำจิ้มนะคะของรีวิวเต็มๆเนี่ยมีที่สวยๆมีรายละเอียดมีทริคมีความสนุกสนานอยู่อีกเพียบเลยอย่าลืมติดตาม JP on the Go ในไอซ์แลนด์ตอนต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ